มากครับในฟื้นฝนตกให้เราขวยหน่อยขวยครับหน่อยอีกตรวจนัวทุเรศตรวจจัดขาดกะทิน้อยครับท่านถึงครับท่านถึงแถมบ่ถึงก่อนซิมครับน้ำแดงเดี๋ยวคนจวดถือน้ำแดงเข้าไปแล้วจวดเลยจวดครับผม